นี่น้อยในที่พี่ไว้ดูสิฟ้าพูดเนี่ยอ้วนเนี่ยนี่ครับเนี่ยกลัวไหมครับเห็นอย่างเงี้ยกลัวดิครับกลัวบานควาดิครับแต่ว่าคนมาขับรถโว้ยน่ากลัวครับอยากฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับก็มาทำเลยครับให้มาทำเร็วเลยครับนี่นะครับ